สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็ตื่นมาอยู่ที่พักใหม่นะครับไม่ได้ถ่ายเมื่อวันรีบต้องเอากระเป๋ามาเก็บแล้วก็ตรงไปเทเบิลเมลเทนก่อนเลยก็เลยจะทำอะไรที่มันไม่ตรงตามลำดับหน่อยนะครับมาทำอาหารก่อนเราหุงข้าวสวยไว้เมื่อคืนเนี่ยนะครับซื้อข้าวมาอันนี้ก็นำเข้าจากไทยนี่แหละแล้วก็อันนี้แต่ว่ามันสุกไม่พร้อมกันแล้วเราขี้เกียจจะหุง2 รอบนะก็เลยเอาแค่ข้าวหอมมะลิก่อนหุงออกมาก็ไม่แน่ใจว่ามันแข็งอะไรหรือเปล่านะโอเคอยู่หุงก็ง่ายๆครับอ่านตามฉลากนะครับเขาให้ใส่น้ำเท่าไหร่ก็ใส่ตามนั้นนะครับใส่1 แก้วสมมติว่ามันเขียนว่า1ต่อน้ำ2 ส่วนก็ตวงใส่แก้วตวงใส่อะไรก็ได้ครับที่มีผมก็จะเอาข้าวที่หุงเมื่อคืนที่จริงมันหุงไวมากนะครับแต่ว่าเพื่อความไวกว่าก็จะหุงไว้ก่อนแล้วก็เอาข้าวเนี่ยใส่จานเข้าเวฟนี่ข้าวที่เหลือไม่มีไหม้เราเมื่อคืนเวลาแทบไม่เหลือเลยเราก็เอาออกไปซูเปอร์ต้องรีบเพราะวันคริสต์มาสร้านมันจะปิดเร็วในตู้เย็นมาใหญ่มากซ่อนไว้อย่างดีเราจะทำเป็นไข่เจียวครับเพราะด้วยเวลาที่มีแล้วก็ไม่รู้จะหยิบของอะไรในห้างที่มันใกล้ปิดได้บ้างก็ซื้อไข่กับหัวหอมมาไข่สิ่งที่ยากที่สุดของการทำอาหารที่นี่คือหาของมันอยู่ตรงไหนบ้างขนาดครัวบ้านตัวเองยังงงอยู่เลยครับก็จะอยู่ตามนี้นะครับตู้อบก็มีนะครับที่ดูดควันครบครับเดี๋ยวรีวิวตอนหลังดีกว่าทำอาหารก่อนเปิดเตาเปิดอะไรข้าวเข้าเอฟมาเบื่อแบบกดนี้ที่สุดเลยน่าจะเป็นแบบนี้มั้งน้ำมันเราก็ซื้อนะครับแต่ว่าที่นี่เขามีให้น้ำมันนะใส่มันลงไปน้ำมันที่ถูกที่สุดครับที่ดอกทานตะวันน่าจะ60 บาทมั้งครับแพงอยู่จำได้ว่าน้ำมันปาล์ม30 บาทแต่ว่าไม่ได้ซื้อนานแล้วอ่ะใช้แต่น้ำมันมะกอกครับ หอมก็หั่นแล้วนะครับซื้อมาถุงหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย30 บาทมั้ง30หรือ60เนี่ยไม่แน่ใจคนไข่เสร็จแล้วนะครับช่วยสวดมนต์ให้ด้วยครับว่ามันจะเป็นยังไงหรือก็ใส่ไข่น้อยไปแค่2 ฟองใส่เทปเลยก็ไหวข้าวเสร็จแล้วตอนนี้กรอบไข่เรียบร้อยแล้วครับแต่ได้ไม่ทันซื้อเนื้อสัตว์น่าจะโอเคกว่านี้ดูดีเลยหอมด้วยแล้วเราก็ซื้อซอสพริกศรีราชาเป็นแบรนด์ของห้างนะครับไม่รู้ผลิตที่ไหนส่วนอันนี้มีอยู่แล้วนะเดี๋ยวไว้โรยที่หลังพริกไทยดำมาแล้วครับอาหารเช้าของเราก็มีเป็นผัดกะเพราของปุ้มปุ้ยอันนี้ก็ไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกันนะครับกะเพราไก่ไข่เจียวเทใส่ลงนี่นะครับแล้วก็สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ที่นี่ถูกกว่าไทยครับเพราะว่าเป็นปลูกได้น่าจะทั้งปีแต่มั้งขนาดหน้าร้อนยังอากาศเย็นเลยนี่คือวิวครับ
ดี๋ยวไว้ถ่ายตอนหลังครับกินข้าวก่อนจะชิมผัดกะเพราไก่ก่อนทำไมกะเพราไก่กลิ่นคล้ายปลากระป๋องลืมเอาไปเข้าไมโครเวฟเลยต้องเข้าไหมขี้เกียจแล้วมันน้อยมากครับจริงๆแค่นี้ผมว่าที่นี่ดีกว่าที่เก่าที่นั่นดีกว่าที่อย่างเดียวจริงๆเลยก็คือวิวซึ่งวิวที่นี่ก็ไม่แย่นะครับดูดีเลยเหมือนซอสพริกทั่วไปนะนี่ก่อนว่ามันเหมือนของอะไรแบรนด์ไฮส์อะไรพวกนี้นะครับกินใส่ก่อนอร่อยดีทำเองครับชมตัวเองด้วยว่าทำอร่อยกะเพราไก่ของปุ้มปุ้ยเหมือนกินมากระป๋องอยู่กลิ่นคล้ายๆก็ไม่เร็วกินได้ไม่ค่อยเผ็ดด้วยเหมือนที่นี่เขาชอบกินน้ำโซดากันนะครับเห็นมีหลายอย่างในห้างนี่ส่วนหนูก็ชอบกินนะลองนี้หน่อยเพิ่งชมอยู่ดัดหลักมันไม่ได้อัดการ์ดนะครับอันนี้ใช้ได้เดี๋ยวจะรีบกินเพราะวันนี้อาจจะได้ขึ้น Table Mountain ถ้าลมไม่แดงแล้วก็ไม่มีหมอกนะครับในวันนี้ทีแรกเลยก็คือเราจะไปที่ภูเขาโตะนะครับถ้าเราเช็คเว็บไซต์แล้วมันเปิดตอนเช้าแล้วก็จะซื้อตั๋วออนไลน์แล้วก็ไปรอขึ้นกระเช้าแต่อากาศมันไม่ดีลมแรงกระเช้าปิดอีกแล้วเราก็เลยเปลี่ยนแผนครับว่าจะไปทริปที่คนมาเที่ยวเคปทาวน์ต้องไปกันทุกคนนั่นก็คือการนั่งรถไปแหลมกูดโฮปซึ่งมันเป็นวันเดย์ทริปนะครับระยะทางจากตัวเมืองเคปทาวน์ขับตรงไปที่แหลมกูดโฮปก็ราวๆ65กิโลเมตรเราจะผ่านเมืองอย่างมุยเซนเบิร์กเพื่อไปดูกระท่อมหลักริมหาดกับเมืองไซมอนทาวน์ครับซึ่งมีเพนกวินตามธรรมชาติให้ดูถ้าใครมากับทัวร์2เมืองนี้ยังไงก็ต้องจอดเอาจริงๆมันก็ไม่มีจุดจอดอะไรมากมายแต่พอดีเรามีรถเราจะจอดตรงไหนก็ได้มีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับคือวันแรกที่เราเดินเที่ยวเคปทาวน์อยู่ๆก็มีฝรั่งผิวขาวเดินมาคุยคงพ่อเห็นเราถือกล้องนะก็บอกให้เราระวังเวลาขับรถไปเที่ยวที่กูดโฮปอย่าซุ่ม4ซุ่ม5จอดรถเดี๋ยวจะโดนปล้นได้ซึ่งเหมือนที่เราอ่านมาเลยก็ขอบคุณนะแต่ว่าเอาเวลาไปดูแลประเทศตัวเองไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าอะไรแบบนี้ดีกว่ามาบอกเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรแต่ก็ขอบคุณแล้วกันตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Boys Drive ซึ่งเป็นถนนริมผาขนานไปกับถนนหลักของมุยเซนเบิร์กตอนแรกเราแพลนว่าจะไปภูเขาโต๊ะแต่ก็เหมือนเดิมครับมันมีลมแรงแล้วก็มีเมฆหนาในช่วงเช้ากระเช้าปิดขึ้นไม่ได้เราก็เลยเปลี่ยนไปที่แหลมกูดโฮปแทนก็จะเป็นเมืองชายหาดอย่างเงี้ยนะครับเมืองนี้ขึ้นชื่อบ้านหลากสีนะครับอยู่บนหาดถ้าเป็นหาดของเมืองหนาวอะครับมันจะไม่ได้แบบร้อนแบบบ้านเราจะมีลมแล้วก็แดดแรงมันจะมีแบบคล้ายๆเต็นท์ห้องอะไรแบบนี้นะครับอยู่บนหาดแต่วันนี้ทำเป็นสีสันสวยงามอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันครับเราอยู่กันที่จุดชมวิวที่2ครับที่จริงมันเห็นวิวได้ตลอดทั้งทางเลยครับแต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นยังไงตอนนี้ลมแรงมากวันนี้แรงตั้งแต่เช้าแล้วขับรถมานี่คือรถโยกนะครับลมมันพัดคือสวยดีแดดร้อนแต่ว่าลมเย็นถ้ายืนนานๆแล้วมีแบบนี้แสดงว่าผิวจะไหม้ครับเดี๋ยวไปกันต่อครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่มุยเซนเบิร์กนะครับแต่ว่าอยู่ที่หาดชื่อ Sunrise ลมแรงมากหาดนี้เป็นหาดเนินทรายครับลมมันจะพัดทรายมาแบบเป็นกองๆอยู่ด้านหลังนะครับหวังว่าจะได้ยินนะครับลมแรงจริงแต่ถ้าลมแรงอย่างนี้ก็คือไม่ได้หาดที่สำหรับเล่นน้ำหรือว่านั่งพักผ่อนแต่ว่าเหมาะสำหรับการเล่นเซิร์ฟบอร์ดเหมือนข้างหลังเนี่ยนะครับใช้เซิร์ฟบอร์ดสิไคท์บอร์ดบ้านเราก็มีเล่นกันนะครับอย่างนี้แต่ลมแรงมากจริงไม่เอากล้องออกมาด้วยซ้ำกลัวทรายเข้าบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นหาดสุดท้ายของฝั่งนี้นะครับที่จะมาแล้วก็จะขับรถกลับลงไปด้านล่างเพื่อจะไปกูดโฮปก็จะแวะมุยเซนเบิร์กแล้วก็หาดของมุยเซนเบิร์กตามด้วยโชคมีที่จอดรถครับก็จะมีภูเขาอยู่ด้านหลังนี้
ตอนนี้มาถึงหาดหลักของวิเซนเบิร์กแล้วนะครับมันก็ยังลมแรงอยู่ดีลมไม่น่าจะใช่ทุกวันนะครับถ้าเป็นทุกวันหาดนี้ไม่น่าจะมีเมืองมาตั้งแบบนี้นะคนเล่นน้ำเยอะมากหาดนี้คือน้ำก็ไม่ได้ใสนะครับขุ่นคลื่นก็แรงแต่คนก็ยังมาเล่นน้ำกันมากก็เป็นคนผิวสีนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่กระท่อมหลากสีกันครับด้านหลังถ้าไม่อยากไปว่ายน้ำในทะเลเนี่ยก็มีสระน้ำสาธารณะอยู่ด้านหลังนะครับติดถนนลมไม่แรงครับเพราะว่ามีสิ่งก่อสร้างตรงนี้ปลูกบังไว้เราพยายามเดินไปที่กระท่อมนะผมว่าลมแรงแล้วทรายก็เยอะมากกลัวทรายเข้ากองตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงมาหาอะไรทานที่คอกเบย์อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะคาร์กน่าจะเป็นคาร์กนะครับคาร์กเบย์ยังอยู่ในมูเซนเบิร์กครับเป็นหาดสุดท้ายที่เราจะไปที่ฟิชโชกซึ่งเป็นเมืองถัดไปเมืองก็สวยดีครับปกติทั่วไปคล้ายๆกับออสเตรเลียนิวซีแลนด์ประมาณนี้นะแต่ว่าคนดำจะเยอะหน่อยนี่ประมาณ 99.99% หาดที่เห็นด้านหน้าชื่อฟิชโชกนะครับมีคนพอสมควรลมก็พอประมาณครับไม่ได้แรงเหมือนหาดนู่นที่ผ่านมาน่าเล่นกว่าเยอะเลยแต่จะไม่ลงไปนะครับไม่มีเวลาเสาและสายไฟที่เห็นด้านหน้าเป็นเสาจ่ายไฟของรถไฟที่นี่น่าจะใช้เป็นระบบรถไฟฟ้าซึ่งรางมันอยู่ติดทาบจะลอยลงไปในทะเลเลยรถไฟก็น่าจะให้บริการจากเคปทาวน์ถึงเมืองนี้แล้วก็ยาวไปจนถึงไซมอนส์ทาวน์โดยเกือบตลอดทั้งเส้นทางแถบนี้รถไฟจะอยู่ติดทะเลไปมากกว่าถนนอีกวิวมันคงจะดีมากเลยถ้าเราได้นั่งอยู่บนรถไฟแต่ถือว่าเรามีรถมาเองแล้วก็เสาพวกนี้แหละที่มันบังวิวเราให้ดูนี่นะครับนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของ Tidal Pool หรือ Rock Pool ซึ่งก็คือสระหินริมทะเลอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ในที่นี้ก็คือเป็นแบบมนุษย์สร้างขึ้นมานะครับเพื่อจุดประสงค์ในการใช้ว่ายน้ำในบริเวณริมทะเลที่ไม่มีชายหาดทำให้สามารถลงเล่นน้ำได้เห็นบ่อยมากครับที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์แต่ไม่เคยลงไปเล่นนะครับส่วนที่เคปทาวน์ก่อนหน้านี้ก็เห็นไปเหมือนกันแต่ว่าที่นี่เป็นที่แรกเลยที่เจาะจงหยุดถ่ายรูปแล้วก็พยายามอธิบายนะครับที่ไทยผมไม่เคยเห็นนะไม่รู้ว่ามันเหมาะกับสภาพแวดล้อมหรือเปล่าแต่คิดว่าคงไม่นะครับเพราะว่าฤดูมรสุมขนาดเขื่อนหินแน่นๆยังไม่เหลือเลยแค่โครงสร้างเล็กกว่านี้ก็ไม่น่าจะรอดเราขับรถอ้อมขึ้นมาที่ Scala Road นะครับซึ่งเป็นถนนที่อยู่บนเขาแล้วก็เป็นทางไป Simon's Town เพื่อขึ้นมายังจุดชมวิวที่จริงเราสามารถขับรถเลียบทะเลไปกับรางรถไฟได้มันจะไวกว่าแต่มันก็จะไม่เห็นวิวแบบนี้ไงครับเมืองริมทะเลด้านหน้าที่เห็นนี้ก็คือ Simon's Town เมืองชายทะเลเมืองสุดท้ายก่อนจะไปถึงแหลมกู๊ดโฮปเดี๋ยวเราจะลงไปเมืองนี้กันเพื่อหาอะไรทานแล้วก็ไปดูเพนกวินกันต่อเมืองก่อนหน้าร้านอาหารมีแต่ว่าน้อยแล้วก็คนเต็มหมดเลยขี้เกียจรอ
เราอยู่กันที่ลองบีชครับด้านหลังนี่คือสถานีรถไฟแล้วก็ด้านหน้านี่ก็เป็นชายหาดครับอะไรมันจะใกล้ขนาดนี้ไม่ใช่ที่เดียวนะครับมีหลายที่ที่เป็นแบบนี้แต่ก็เหมือนเดิมลมแรงมาแวะถ่ายรูปเฉยๆนะอันนี้เป็นหาดเล่นน้ำของเมืองนี้ก่อนที่จะไปหาดเพนกวินคนเยอะพอสมควรครับที่นี่แล้วก็มีเรือของกองทัพจอดอยู่ด้วยด้านหน้าเนี่ยครับมองไปไกลๆจะเห็นรายละเอียดครับซึ่งไม่ได้หายากของประเทศนี้ที่ไหนก็ละเอียดแต่ว่ามันจะออกแนวแบบโล่งๆนะมันควรจะมีต้นปาล์มอะไรหน่อยไหมตอนนี้เรามาถึงย่านตัวเมืองไซมอนทาวน์กันนะครับที่ไม่ได้ติดหาดมีส่วนที่ติดหาดด้วยครับแต่ก็เรามาหาอะไรทานกันก่อนเมืองมันสวยนะครับไม่ใช่แบบตึกแถวทั่วไปมันมีสถาปัตยกรรมแบบเก่าอยู่แล้วก็มีเวลาไม่มากอีกตามเคยก็ไม่แน่ใจว่ามันเมืองติดหาดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามองตรงไปมันจะเป็นท่าเรือของทหารนะครับมันเป็น naval base ของเมืองหรือตรงนี้อาจจะเป็นตัวเมืองของมันเลยจริงๆนะครับตึกสวยผมคิดว่านี่แหละคือกลางเมืองของมันไม่ได้อยู่ติดหาด Central Hotel มาทานอาหารเที่ยงครับตอนบ่าย 3เห็นมันมีร้านอาหารเกาหลีอยู่ก็มาทานไม่รู้จะทานอะไรเบื่อของทอดแล้วมันก็มักจะเป็นของทอดนะครับริมทะเลไม่ได้มีให้เลือกหลากหลายแบบบ้านเราอันนี้เป็นเนื้อนะครับจะบอกว่าหวานมาก หลังจากทานข้าวเสร็จก็ได้เวลาไปดูเพนกวินครับเคยเห็นตามธรรมชาติที่ออสเตรเลียไม่นานมาแล้วตัวเล็กมากแล้วต้องไปส่องดูดึกๆแทบมองไม่เห็นแต่ว่าอันนี้เราดูรีวิวมาแล้วว่าจะได้เห็นแน่นอนกลางวันแสกๆด้วยแต่เราก็ไม่ได้แบบจะคาดหวังอะไรขนาดนั้นนะครับว่าจะได้เห็นเยอะๆหาดที่มีเพนกวินของที่นี่ชื่อ Boulder Beach ครับจริงๆหาดโดยรอบอย่างหาดวินมิล Water Sage
ซีโฟสพวกนี้ก็สามารถเห็นนกเพนกวินได้เหมือนกันแต่ว่ามันแล้วแต่ดวงด้วยเพราะว่าพวกนั้นมันเป็นหาดสาธารณะเข้าได้ฟรีแต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็คือที่ Boulder Beach มันเป็นศูนย์กลางแล้วก็ศูนย์อนุรักษ์ด้วยที่นี่มีค่าเข้าครับเสียค่าบริการตอนนั้นเราทำการบ้านมันไม่ดีพอครับเราเห็นในแผนที่แล้วแหละว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ทางเข้านี่สิคือเราขับรถไปจอดอีกฝั่งซึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่ามันมีทางเดินชมเพนกวินระหว่างทางเหมือนกันและสามารถเดินไปจุดเดียวกันได้แต่จุดที่เพนกวินอยู่กันเยอะสุดจะอยู่ใกล้ทางเข้าของอีกฝั่งที่จอดรถใกล้กับเมืองซึ่งจริงๆเราสามารถเดินจากร้านอาหารไปก็ได้นะครับมันไม่ได้ไกลไม่กี่ร้อยเมตรเองมาถึง Boulder Beach แล้วนะครับคนเยอะมากเป็นที่คนเยอะที่สุดที่ต้องต่อคิวนะครับถัดจากตรง Table Mountain ที่นี่มีระบบนับจำนวนคนเข้าครับเพื่อไม่ให้มีมากเกินไปดังนั้นถ้าด้านในโควต้าเต็มก็ต้องไปยืนรอครับจนกว่าจะมีคนออกถึงจะปล่อยให้คนที่รอเข้าไปใหม่ได้เราไม่แน่ใจว่าระบบนับเข้าไปยังไงนะเพราะว่ามันมีทางเข้าออก2ทางก็คือแต่ละฝั่งสามารถเข้าออกได้ฝั่งเราไม่ค่อยมีคนออกนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเรารอเกือบชั่วโมงกว่าจะได้เข้าเสียเวลามากที่นี่เก็บค่าเข้าต่างชาติสูงกว่าคนท้องถิ่นประมาณ5 เท่าได้เราไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าตีเป็นเงินไทยแค่เท่าไหร่ไม่ถึง400มันถูกมากครับกับการได้เข้าไปดูเพนกวินตามธรรมชาติมีสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นทางเดินให้เรียบร้อยที่เซาท์แอฟริกาเนี่ยค่าเข้าประเทศเราก็ไม่ต้องเสียก็ไม่อยากทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยวที่เห็นแก่ตัวในไทยนะครับ เข้ามาด้านในเรียบร้อยนะครับเดินมาไม่กี่ก้าวก็เห็นเพนกวินแล้วอยู่ด้านหลังเห็นไหมจะซูมให้ดูครับโอ้โหชัดมากเราต้องเดินย้อนกลับมาครับมันจะมีทางเดิน Boardwalk เพื่อไปที่แพลตฟอร์มที่มีเพนกวินอยู่จริงๆนะครับเสียเวลามากแต่อย่างน้อยก็เห็นเพนกวินนะครับที่หาด3 ตัว They don't want to We also, หลังจากเดินมาได้ไม่นานนะครับก็เจอเพนกวินแล้วมันจะอยู่ริมทางแบบนี้เลยนะครับด้านในจะเห็นว่าเขาทำแบบคล้ายๆคอนโดให้นะอยู่ตามพื้นดินเดินไปดูแล้วครับตรงนี้คือมันใกล้มากครับกำลังยืนหลับตาอยู่เลยแทบจะจับได้นะครับจะใกล้มากเดี๋ยวมันกัดนะครับไม่ได้หายากนะครับมันอยู่ตามทางเดินตลอดเลยมันเหมือนนกกาน้ำตัวใหญ่ไงก็ไม่รู้นะมันมีหลายชนิดครับชนิดนี้ก็ขนาดประมาณนี้ชื่อนกเพนกวินแจ็คแอสครับฟ้าสวยมากครับอยากเห็นเป็นแนวริ้วไป